พี่น้องเอ้ยไผว่าเมืองอีสานแรงให้จูงแขนเข้ามาเบิ่งสาวบ้านโน้นฟักทองยังยืนอยู่เติมเทินมันสิแรงในจังใดขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนมื้อนี้พบกับช่องอาอุ้มค่ะมื้อนี้อาอุ้มสิมาเฮ็ดคลิปแนะนำตัวขอให้สุขุสุกคนเข้าไปเบิ่งนะคะ Till you've understood, until you're feeling like it's up again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, breathe in. สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววัชรบล ขานสันเทียชื่อเล่นชื่ออุ้มอายุ18 ปีเป็นนักเรียนชั้นม .6/3 โรงเรียนบ้านเหลิมพิทยาสันค่ะปัจจุบันนะคะอาศัยอยู่บ้านเลขที่1บ้านโนนฟักทองตำบลศรีสุขอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาค่ะมีพี่น้องร่วมกัน2 คนค่ะดิฉันเป็นลูกสาวคนโตค่ะส่วนอีกคนค่ะน้องชายคนเล็กค่ะชื่ออังเปาครับส่วนอาหารที่ชอบนะคะอันดับ1ค่ะอาหารหวานชอบอะไรเหรอคะชอบทุกอย่างเลยค่ะส่วนอาหารคาวนะคะอะไรก็ได้ค่ะที่ไม่ใช่กุ้งสุกแล้วก็เนื้อวัวค่ะเป็นคนชอบเต้นค่ะถึงจะเต้นไม่ค่อยถูกจังหวะก็คือ O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum e a bunda dela bate. Praying to God that I feel the same. I'm right here, baby, so